ที่บ้านเรามีแมวนะ ตัวใหญ่เปล่าถามว่าใหญ่ไหมหรอก็เอาเรื่องนะน่ารักเปล่าน่ารักไหมหรอคือเวลาแบบเอามืออะไปลูบหน้าวับไปอะแบบเอามือลูบหน้าไปนี่คือแบบน่ารักอะบรรยายไม่ถูกแต่ขนมันจะเยอะนิดนึงนะแมวที่บ้านอะคนเยอะเหรอใช่ครับพอดีที่แมวที่บ้านไว้ขนเยอะมากเลยอะเฮ้ยคนเยอะไม่เป็นไรแต่ขนอย่าร่วงก็พอไม่ร่วงนี่อาบน้ำให้แมวเองเลยนี่คือใช้แชมพูอย่างดีเลยอาบทุกวันปะล่ะทุกวันอันนี้ได้เนี่ยลองล่าสุดเนี่ยเพิ่งเอาแมวไปชั่งน้ำหนักมาคือหนักไหม56อ้วนนะอวบเนื้อแน่น